อยู่คนเดียวมันมันก็คิดได้ นี่แหละความคิด ถ้าเรารู้จักมันปุ๊บถ้ามันคิดอย่างนั้นปั๊บถ้าเราเห็นมันปุ๊บมันจะดับเราจะไม่ให้มันคิดต่อด้วยความเพลินนะเขาเรียกว่าเมื่อเรามีสติกำหนดเห็นความคิดมันจะละอารมณ์โดยธรรมชาติหรือเรียกว่าละนันทิเข้าใจคำว่าละนันทิไหมในภาษาอภิธรรมภาษาธรรมะเรียกว่าละนันทินะแต่ไม่ต้องพูดว่าละนันทิหรอกมันฟังยากพูดภาษาบ้านๆคือเมื่อมีสติกำหนดรู้ซึ่งความคิดมันจะละซึ่งอารมณ์เพราะอะไรเพราะความคิดนั้นคิดต่อไม่ได้มันเหมือนถึงตัดสายไฟไหมเข้าใจไหมถ้าความคิดเป็นเหมือนสายไฟที่จะเชื่อมพลังงานเชื่อมให้เกิดพลังงานสตินี่เป็นตัวตัดสายไฟกึ๊บไฟถูกตัดตัวเชื่อมระหว่างที่จะสามารถส่งพลังงานไปถึงกันได้ถูกตัดพลังงานนั้นก็เกิดขึ้นไม่ได้นี่คืออำนาจของสติ แต่ถ้าเราไม่มีสติล่ะเราจะคิดไปมันจะเพลินปรุงมาล้อมมาแลมไปนะปรุงหนักเข้านี่ไม่ได้สนเกิดเป็นอารมณ์อย่างมากผู้หญิงไม่เท่าไหร่หรอกผู้ชายนี่เกิดอารมณ์อย่างมากทีนี้ใจมันจะจ้องจ่อมันจะอยากเห็นอยากได้ยินอยากได้ฟังอยากพบอยากเจอนะนั่งอยู่เป็น100 คนมันก็จะนึกถึงอยู่คนเดียวนั่นเขาเรียกว่าเข้าไปยึดเข้าใจอารมณ์นี้ไหมนะนั่งอยู่เป็น100 คนก็ตามจะเห็นอยู่คนเดียวนี่แหละอำนาจของกามอำนาจของราคะเป็นพระนี่เห็นโยมมานี่มาใส่บาตรมาจังหันมาทำบุญทำทานเนี่ยเขามากันเป็นกลุ่มเป็นก้อนมาเป็น100นะบังเอิญมันมีคนที่ตัวเองพอใจอยู่ในนั้นคนหนึ่งสวยๆงามๆที่ตัวเองถูกสเปคเชื่อไหมว่ามันจะเห็นคนนั้นคนเดียวความรู้สึกมันจะถึงดูดเข้าเลยนี่แหละอำนาจของกามถ้าขาดสตินะมันจะพยายามระลึกไปถึงจุดนั้นแต่ถ้ามีสติปุ๊บตั้งขึ้นมาอันนั้นจะขาดเลยมันจะไม่สนใจเลยนี่คืออำนาจของสตินะความคิดเราคิดสิ่งใดนะถ้าปราศจากการระลึกรู้เมื่อเราคิดถึงสิ่งใดเราจะเป็นผู้รับผลแห่งสิ่งนั้นคิดถึงลูกถึงหลานมันมีรสชาติอยู่ในความคิดนะมีความรักมีความห่วงใยมีความอาลัยมีความปรารถนาดีอยู่ในนั้นเมื่อคิดถึงลูกถึงหลานปุ๊บมันจะเกิดความรู้สึกชนิดหนึ่งขึ้นมาเป็นความรู้สึกที่เรียกว่าคิดถึงไม่ได้มีความสุขนะความคิดถึงเนี่ยใครคิดว่าความคิดถึงมีความสุขไม่ได้มีความสุขเลยมันประกอบไปด้วยความอาลัยความห่วงใยความอยากความปรารถนาที่อยากไปอยู่ใกล้ๆอยากพบอยากเจออยากได้ยินได้ฟังเห็นไหมอยากรู้ว่าเขาทำอะไรอยู่เขาเป็นยังไงอยู่อารมณ์อย่างเงี้ยโอ้มันจะกุ่นอยู่ในใจทั้งที่นั่งอยู่กุฏิอ่ะเมื่อก่อนก็ไม่ได้คิดถึงไม่มีอะไรเลยเมื่อก่อนไม่ได้คิดถึงเขาเลยนะก็ไม่มีอะไรพออยู่ดีมีเหตุอะไรคิดถึงสัญญามันผุดผ่านขึ้นมาปุ๊บนะสติขาดช่วงนั้นอุปทานเข้าไปสวมจิตนี่เข้าไปยึดเอาในสัญญานั้นหลงเข้าไปเกิดในนั้นอีกเกิดเป็นภพขึ้นมาแล้วลึกถึงสิ่งนั้นก็ไปเป็นอารมณ์ขึ้นมาเห็นไหมทีนี้ก็จะคิดถึงแต่เรื่องเดียวยากนะทีนี้บางทีอยากให้เรากลับบ้านเลยนะ มันจะพาเรากลับบ้านเลยนะ
เข้าใจไหมนี่แหละอำนาจของความคิดเห็นไหมเพราะขาดสติเมื่อมีสติจะเป็นผู้กำหนดเห็นซึ่งความคิดเห็นมันคิดเท่านั้นเองมันคิดถึงหน้าคนนี้คิดถึงคนนู้นก็จะเห็นว่ามันคิดถึงแค่นั้นจะไม่วุ่นวายกับมันเขาเรียกว่าเป็นผู้เห็นความคิดนี่เพราะสติที่เราฝึกไว้นะนี่คือสติที่ฝึกไว้ดีจะเป็นอย่างนี้นะถ้าสติไม่ได้ฝึกเนี่ยไม่ได้อย่างนี้นะเหมือนคนทั่วไปนึกอะไรก็ไปกับมันนั้นกายอยู่นี่แต่ใจไม่รู้ไปอยู่ไหนใจนู่นไปอยู่กับอนาคตนู่นทั้งที่มันยังมาไม่ถึงนะกายเป็นความกังวลวิตกกังวลไปในกับอนาคตบางทีก็หวาดกลัวกับอดีตที่ล่วงลับมาแล้วนี่พอนึกถึงอดีตก็หวาดกลัวไหมมันไม่เคยอยู่ปัจจุบันเลยทำยังไงล่ะจิตถึงจะมาอยู่กับปัจจุบันได้เนี่ยจำคำนี้ไว้นะกายอยู่ไหนใจอยู่นั่นจำคำนี้ไว้เลยและเราจะปฏิบัติธรรมไม่หลงเราจะไม่หลงความคิดเลยเพียงแค่ยึดฐานของกายไว้กายอยู่ไหนเอาใจอยู่นั่นกายมันอยู่นี่ก็ให้ใจมันอยู่นี่แหละบางทีมันอยู่นี่แต่ใจมันไปอยู่ที่อื่นตัวครูบาเองจะเล่าประสบการณ์ตัวครูบาเองให้ฟังเรานั่งอยู่ที่โรงงานในวันนั้นมีพระท่านมาสั่งทำพระพุทธรูปทีแรกก็ตั้งใจว่าจะอยู่ฟังท่านนั่นแหละเพราะว่าท่านเป็นพระกรรมฐานนะยากที่จะได้ยินได้ฟังท่านตั้งใจว่าท่านมาเนี่ยจะได้สนทนาธรรมกับท่านนี่ความตั้งใจความปรารถนาแรกพอท่านมาแล้วมันมีเหตุซ้อนคือว่าแฟนป่วยจำเป็นที่จะต้องเร่งไปหาเชื่อไหมว่าครูบานั่งฟังธรรมไม่รู้เรื่องใจไม่ได้อยู่เลยมีแต่ตอนไหนท่านจะพูดเสร็จเห็นไหมว่าใจเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นเลยมันอยากกลับบ้านมันอยากไปนู่นถ้าเป็นเรามาปุ๊บมันก็อยากกลับบ้านไปที่กุฏิครูบาเนี่ยไปนั่งสนทนาธรรมกันพอสักพักหนึ่งมันเริ่มค่ำมาก็กลัวมีความกลัวว่าการเดินทางจะลำบากในการกลับค่ำๆทีนี้ก็อยากกลับบ้านจะเริ่มฟังธรรมไม่รู้เรื่องแล้วเพราะมันไปอยู่กับอนาคตแล้วเห็นไหมถ้าเฝ้าสังเกตดูจะเห็นตัวนี้เลยนะมันเป็นไปตามความคิดทั้งนั้นแหละมีแต่อำนาจของความคิดบุคคลใดที่ยังไม่เห็นความคิดเป็นความคิดบุคคลนั้นไม่มีทางพ้นจากภพได้บุคคลใดยังเชื่อความคิดยังหลงอยู่ในความคิดท่านจะไม่มีทางพบความจริงเลยเพราะในความคิดมันจะมีความถูกต้องความไม่ถูกต้องและความไม่รู้อยู่ในนั้นไอ้ความถูกต้องและความไม่ถูกต้องมันเอามาจากไหนเอามาจากประสบการณ์ของมันจากการได้ยินบ้างได้ฟังบ้างที่ยังไม่ผ่านการกลั่นกรองอย่างแท้จริงยกตัวอย่างไปฟังธรรมของครูบาอาจารย์ท่านนี้ก็เชื่อท่านโดยที่ไม่ได้ผ่านการปฏิบัติจากตนเองพอมีอีกท่านหนึ่งพูดขึ้นมาไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองรู้ปุ๊บก็จะเริ่มตัดสินละเนี่ยเห็นไหมนี่คือความคิดทั้งนั้นเมื่ออะไรก็ตามหลงเข้าไปยึดในสิ่งใดสิ่งนั้นจะให้โทษเสมอความเข้าใจที่ว่ามันถูกและยึดว่ามันถูกถ้าจะขุนเคืองกับสิ่งที่ผิดกับสิ่งที่ท่านยึดเสมอ
เข้าใจไหมไม่มีคำไม่มีทางที่จะอยู่เหนือถูกเหนือผิดเหนือเหตุเหนือผลได้หรอกคนที่ทะเลาะกันเรื่องธรรมะก็เพราะสำคัญว่าตนเองถูกต้องสำคัญว่าตนเองรู้คนที่ทะเลาะกันเรื่องธรรมะพอได้ยินได้ฟังอาจารย์ท่านนี้พูดก็จะเริ่มตัดสินเขาแล้วยกตัวอย่างที่มีคนมาฟังหลวงตาแล้วก็ว่าหลวงตาฟังครูบาว่าครูบาฟังใครก็ว่าคนนั้นนะถูกแต่มันคนเดียวพวกนี้ตัวเขาจะถูกต้องเสมอเขาจะคอยเอาสิ่งที่เขารู้ไปคอยจับผิดคนนั้นคนนี้เสมอด้วยเจตนาดีด้วยนะเจตนาดีด้วยไอ้เจตนาดีนี่แหละตัวร้ายเนี่ย เพราะอยากปกป้องศาสนาเนี่ยเจตนามันอยากปกป้องศาสนาแต่ไม่รู้เลยว่าศาสนานั้นคืออะไรบางคนอยากปกป้องศาสนาแต่ตีแผ่ความไม่ดีของศาสนาเห็นไหมว่าเจตนาเขาดีนะคือต้องตีแผ่สิ่งที่ไม่ดีของศาสนาออกไปเพื่อปราบอารัชชีเขาว่าปราบอารัชชีปราบพวกนอกรีดนอกศาสนาจึงตีแผ่ในมุมมองของพระที่ไม่ดีออกไปเจตนาเขาดีนะฟังให้ดีนะเจตนาเขาดีเขาอยากปกป้องศาสนาแต่ผลฟีดแบ็กกลับมาคืออะไรรู้ไหมคนเสื่อมจากศาสนาเพราะอะไรเพราะเห็นแต่ภาพไม่ดีทำไมไม่ตีให้มันเสมอกันล่ะทำไมไม่ตีแผ่ในสิ่งดีๆของศาสนาไปด้วยทำให้มันบาลานซ์กันหน่อยสิ นั่นคือการทำลายศาสนาเขาไม่มีทางรู้หรอกคนพวกนี้ไม่มีทางรู้หากเขาจะรักษาศาสนาจริงๆเนี่ยเขาควรรักษาศรัทธาของเขาและไม่ทำลายศรัทธาของผู้อื่นเขาควรทำตนเองให้ถึงพร้อมเนี่ยทำตนให้ถึงพร้อมทำพลังงานบวกให้เกิดขึ้นเพื่อดึงดูดบุคคลให้มาสนใจเข้ามาศึกษาไม่ใช่ทำลายเขายังไม่รู้สึกตัวหรอกพวกนี้คือสิ่งที่เลวร้ายที่สุดเป็นสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคนที่ทำความชั่วในนามของความดีนี่ทำได้อย่างหมดจดเลยนะมันไม่รู้สึกละอายไว้แต่น้อยเลยเพราะมันเชื่อว่ามันถูกนี่แหละคือความเห็นทีนี้ก็จะเริ่มเกิดพุทธแท้พุทธเทียมกันเลย นี่พุทธแท้ต้องเป็นอย่างนี้อันนี้พุทธไม่แท้พอพุทธไม่แท้ก็ว่าเขาเป็นอารัชชีเนี่ยต่างคนก็ต่างว่าตัวเองเป็นพระเอกเข้าใจไหมต่างคนก็ต่างว่าตัวเองเป็นพระเอกเสมอเพราะหลงอยู่ในมุมมองของตนเองเราไม่เคยย้อนมองกลับไปสมัยพุทธกาลเลยว่าทำไมพระพุทธองค์ท่านถึงไม่ขัดแย้งกับลัทธิอื่นเลยแต่เรากลับขัดแย้งในลัทธิเดียวกันขัดแย้งในศาสนาเดียวกันเพราะเราก็ไม่เข้าใจศาสนาเลยเราไม่รู้จักศาสนาเลยว่าศาสนาคืออะไรบางคนหมายเอาวัตถุคือศาสนาด้วยซ้ำไปนะวัดไหนที่มีความเจริญนะวัดสวยๆงามๆนะมีเจดีย์มีวิหารที่
มันงดงามราคามากก็ว่าศาสนาเจริญบารมีมากก็ว่านะก็ว่านี่ท่านมีบารมีมากสร้างในขนาดนี้หมายเอาวัตถุเป็นศาสนาบางคนก็หมายเอาพิธีกรรมเป็นศาสนาอันนี้เยอะเลยนะที่หมายเอาพิธีกรรมเป็นศาสนานี่เยอะมากพระต้องสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยหนึ่งต้องร่วมกันสวดมนต์ทุกวันเช้าเย็นวัดไหนไม่สวดมนต์วัดนั้นไม่ได้ปฏิบัติเขาก็หมายเอาอย่างนี้ก็มีนะหมายเอาพิธีต่างๆเป็นศาสนาการบวงสรวงนั่นบวงสรวงนี่เห็นไหมมันถึงเกิดวิธีการบวงสรวงขึ้นมาทำอะไรก็มีพิธีกรรมขึ้นมาหมายเอาพิธีกรรมเป็นศาสนาก็มีนะเยอะแยะมากมายแล้วอะไรคือศาสนาล่ะอะไรคือศาสนาพระพุทธองค์ท่านตรัสว่าโลกนี้มันทุกข์ภพมันทุกข์สรรพสัตว์ล้วนเกิดเวียนตายในภพน้อยใหญ่นี้ล้วนมีแต่ทุกข์ท่านพูดถึงเรื่องทุกข์เราจะพาพวกเธอเหล่าสรรพสัตว์นี้พ้นออกจากทุกข์ท่านจึงมีวิธีการปฏิบัติมีการศึกษาเพื่อพ้นออกจากทุกข์อาจจะว่าด้วยศาสนามันคือเรื่องของใจทุกข์ของกายกับทุกข์ของใจถ้าพูดถึงเรื่องทุกข์มันมีแค่สองอย่างแค่นั้นแหละฟังให้ดีนะถ้าพูดถึงเรื่องทุกข์มันมีแค่สองอย่างทุกข์ของกายนี่อย่างหนึ่งและทุกข์ของใจนี่อย่างหนึ่งทุกข์ของกายหากศาสนาเรานี่เป็นการปฏิบัติเพื่อพ้นออกจากทุกข์ของกายหมายเอาว่าร่างกายนี้จะไม่เจ็บไม่ป่วยไม่แก่ไม่ตายเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นให้รู้เลยว่าการปฏิบัติธรรมไม่ได้มาเอาชนะกายไม่ได้มาเอาชนะกายเลยแต่ต้องรู้จักความจริงของกายว่ามันเป็นอย่างนั้นแหละเพราะมันมีแล้วนี่มันมีขึ้นมาแล้วฟังไว้ให้ดีนะอย่าลืมนะว่าพระพุทธเจ้าท่านเป็นพระพุทธเจ้าตอนนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่นะไม่ใช่ท่านเป็นตอนท่านตายพระอรหันตสาวกทั้งหลายท่านเป็นตอนท่านมีชีวิตอยู่นะนั่นหมายถึงว่าท่านมีร่างกายนี้อยู่พระพุทธเจ้าท่านหิวไหมหิวไหมอานนท์เราไม่ไหวแล้วอานนท์เราเหนื่อยเหลือเกินอานนท์เธอรีบปูอาสนะลงเถิดเราจะพักสักครู่นั่นท่านแสดงถึงความเหนื่อยล้าของร่างกายท่านอานนท์เรากระหายเหลือเกินอานนท์เธอรีบไปตักน้ำมาให้เราเถิดนั่นท่านแสดงถึงความหิวเพราะอานนท์ก็รีบไปตักน้ำมาให้พระพุทธเจ้าเกวียนเพิ่งผ่านไปรถเกวียนพ่อค้าเพิ่งผ่านแม่น้ำมันไปน้ำมันขุ่นมากอานนท์ก็กลัวว่าน้ำมันยังขุ่นอยู่จะไปตักที่ไหนพระพุทธเจ้าค่ะพระพุทธเจ้าท่านหิวมากจนบอกไปตักมาเถอะนะไปตักมาเถอะไม่ต้องรอให้มันใสหรอกไปตักมาเถอะแต่ด้วยบารมีของพระพุทธองค์ด้วยอำนาจที่ท่านบำเพ็ญไว้เยอะด้วยเขาเรียกว่าอำนาจจิตของท่านน้ำที่ขุ่นนั้นก็กลายเป็นน้ำใส
นี่ท่านแสดงถึงความเหนื่อยความหิวความกระหาย ทั้งที่ท่านเป็นพระพุทธเจ้าแล้วทำไมท่านถึงหนีพวกนี้ไม่พ้นล่ะไอเรานี่จะเอาชนะกายเหรอปฏิบัติธรรมเอาชนะกายเนี่ยจะข้ามเวทนานี่นะจะข้ามได้จริงเหรอนะความหิวก็เป็นเวทนาความเจ็บป่วยก็เป็นเวทนาข้ามได้จริงเหรอคำว่าข้ามเวทนาที่แท้จริงคือใจที่ไม่คล้องกับเวทนานั้นต่างหากใจที่ไม่คล้องกับเวทนานั้นแต่เป็นอยู่ร่วมกับเวทนานั้นได้ประหนึ่งว่าเราอยู่กับมืดและแจ้งได้โดยไม่ขุนเคืองกับมันประหนึ่งว่าเราอยู่กับความร้อนและความหนาวได้โดยไม่ขุนเคืองกับมันนั่นเรียกว่าใจที่ข้ามเวทนาไม่ใช่ว่าไม่มีเวทนาอย่างโง่ขนาดนั้นปฏิบัติธรรมนะฟังไว้ให้ดีจะข้ามเวทนาอุ้ยทำมาหมดแล้วครูบานี่ข้ามมานั่ง2 วัน2 คืนก็ทำมาแล้วนะมันข้ามได้แป๊บๆแค่นั้นแหละเวลาจิตมันเข้าสู่ฌานนะเวลาจิตมันเข้าฌานมันถึงจะข้ามเวทนาได้เราน่ะข้ามทุกวันอยู่แล้วเวทนาน่ะเวทนาของกายนี่เราข้ามทุกวันอยู่แล้วเวลาหลับเห็นไหมมีใครรู้เรื่องมั่งว่ามันร้อนมันหนาวหลับอ่ะมีไหมยุงกัดรู้ไหมเวลามันหลับมันหิวไหมมันร้อนมันหนาวไหมไม่รู้เรื่องหรอกนั่นแหละข้ามอยู่ทุกวันทำมาหมดแล้วล่ะรู้จักหน้าตามันอย่างแจ่มแจ้งเลยล่ะถึงเอามาเล่าให้ฟังนะเราจะได้เบนคันสอนเนี่ยเล็งเป้ามันถูกทางนะไม่งั้นก็จะเล็งยิงอยู่เป้าเดิมๆคือไม่ไปหน้ามาหลังไงเพราะมันยิงอยู่แต่เป้าเดิมๆไงมันเล็งไม่ถูกไงมันเลยไม่ถูกเป้าไม่ถูกทิศทางพระพุทธองค์ท่านไม่เคยมาเอาชนะกายนี้เลยแต่ท่านยอมรับในสิ่งที่กายนี้เป็นแต่ท่านเอาชนะใจท่านเนี่ยทุกข์ของกายนี่ส่วนหนึ่งทุกข์ของใจนี่ส่วนหนึ่งนะไอ้ทุกข์ของใจนี่สินี่เรียกว่าป่วยเรียกว่าผู้ป่วยพระพุทธองค์เป็นหมอรักษาจิตไม่ใช่หมอรักษากายท่านเป็นหมอรักษาจิตที่มันป่วยด้วยอำนาจของกิเลสมีกิเลสเป็นโรคเป็นไวรัสโลกแห่งความโลภความโกรธความหลงความอิจฉาริษยาความไม่รู้ความมืดบอดนี่คือโลกของจิตที่มันมีสิ่งเหล่านี้เป็นเจ้าของจิตเรียกว่ากิเลสนี่คือเจ้าของจิตเมื่อมันครองสิ่งใดได้มันก็จะเป็นสิ่งนั้นก็จะตกอยู่ใต้อำนาจของมันพุทธเจ้าท่านรักษาตรงนี้บางคนนี่ร่างกายนี่ไม่ได้ป่วยหรอกแต่ใจกับทุกข์พอใจทุกข์ปุ๊บกายก็ทุกข์กายก็ป่วยไปด้วยใจตายกายตายนะใจไม่ตายใจอาจหาญนี่ต่อให้นอนอยู่โรงพยาบาลนอนอยู่บนเตียงขยับไม่ได้มันก็เบิกบานป่วยจนเดินไม่ได้มันก็เบิกบานเพราะใจมันไม่ได้ป่วยแต่ถ้าใจมันป่วยเนี่ยร่างกายจะสมบูรณ์เพอร์เฟกต์แค่ไหนก็ตามมันพากายนี้ตายไปด้วยโดดตึกทีเดียววึ้นผูกคอทีเดียวตายกินยาตายยิงปืนตายฆ่าตัวตายมันพากายมันตายไปด้วยใจนี่เศร้าหมองเพราะป่วยหนักจำไว้เลยว่าพระพุทธเจ้าท่านบรรลุเป็นพระพุทธเจ้าท่านก็บรรลุที่ใจร่างกายท่านก็เป็นเหมือนเดิมก็ยังแก่ยังเจ็บยังตายเหมือนเดิม
กายท่านไม่ได้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้าเลยแต่ใจท่านต่างหากที่บรรลุใจท่านหายจากโลกเหล่านั้นต่างหากท่านเป็นผู้พ้นออกจากโลกเหล่านั้นอยู่เหนือโลกเหล่านั้นท่านจึงเป็นพุทธะขึ้นมาพระอริยเจ้าทั้งหลายเป็นเช่นนั้นที่นี่นี่เราฝึกใจแล้วแต่นี้แต่ต้องอาศัยกายแต่ฝึกใจมันก็ต้องอาศัยกายนี่คือทุกข์สติไม่มากพอแยกไม่ออกนะว่าอะไรคือทุกข์ใจอะไรคือทุกข์กายนะเพราะสติไม่ได้กำหนดเห็นนะไม่เห็นนะปัญญาไม่เกิดนะสติไม่มากพอแยกไม่ได้เลยแม้แต่ความหิวกับความอยากกินก็แยกไม่ออกความหิวเป็นอย่างไรแยกไม่ออกเพราะไม่เคยเฝ้าดูเลยว่าความหิวนี่เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและความอยากกินเป็นอย่างไรแยกไม่ออกเพราะไม่เคยเฝ้าดูเลยว่าความอยากมันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรเพราะขาดสติความหิวเป็นเรื่องของกายเมื่อมันหิวกายจะบังคับให้กินร่างกายนี้จะบังคับให้ต้องกินเขาเรียกว่าความหิวความอยากที่จะกินเป็นความปรารถนาของใจร่างกายนี่ไม่ได้ต้องการเลยแต่ใจนี่ขนขวายไว้ต้องหาไว้แล้วต้องวางแผนไว้แล้วทั้งที่กินอยู่แต่พรุ่งนี้เราไปกินอันนี้ดีกว่ามันจะมีความขนขวายอยู่ในนั้นนั่นก็เรียกว่าความปรารถนาของใจต้องกินในสิ่งที่มันพอใจด้วยถ้ามันหิวเนี่ยมันกินอะไรก็ได้อย่างพระนี่เขาก็กินเท่าที่มีให้เลือกนั่นแหละไม่แสวงหากินมากกว่านี้ไปเอาอันนั้นมาให้กินหน่อยไปเอาอันนี้มาให้กินหน่อยหานั้นมาให้กินหน่อยอย่างนั้นไม่ใช่พระท่านจึงท่านบอกว่าเลือกฉันไม่ได้ฉันเลือกได้เท่าที่โยมเอามาให้นั่นแหละก็ฉันเท่าที่มันมีอยู่ต่อหน้านะแต่เขาเลือกว่าท่านจะฉันอะไรที่มันมีอยู่ต่อหน้านั้นท่านจะไม่เลือกมากกว่านั้นนี่เรียกว่าผู้เลี้ยงง่ายอิ่มแล้วก็แล้วนะเป็นอยู่ไปตามกฎกติกาตามกฎเกณฑ์ไปพอถึงวันใหม่ก็ฉันใหม่เป็นไปอยู่ตามกฎกติกากฎเกณฑ์สามารถควบคุมมีสติควบคุมตนเองได้หิวอยู่รู้อยู่ว่ามันหิวแต่ก็รู้ชัดว่ามันเป็นธรรมดายังไม่ถึงเวลาฉันเรียกว่าเป็นอยู่ไปตามสมมุติพวกเราเป็นนักปฏิบัติธรรมก็อย่างนี้ทั้งนั้นถูกไหมนั้นดูดีๆว่าเราสู้กับอะไรอยู่คำถามไหมนะครึ่งชั่วโมงหลังจะเป็นคำถามครับมีคำถามจากร้อยเอกณัฐชัยครับขอสอบถามครับคนที่ทำความชั่วเช่นไปฆ่าคนมาทำไมกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ไวครับเห็นได้บางคนในเคสในคลิปทางรายการที่เขาว่าชาติก่อนไปฆ่าคนมาแบบนั้นแบบนี้จึงเกิดเป็นกรรมแบบนี้เขาไม่ได้อยู่ในนรกหรือตกนรกเหรอครับครูบาก็จะมองในมุมเดียวไม่ได้หรอกถ้าเปรียบเหมือนความเค็มของเกลือเปรียบเหมือนกรรมชั่วนะน้ำเปล่าเนี่ยเปรียบเหมือนกรรมดีคิดว่าเขาจะใส่แต่เกลือเหรอเขาไม่เติมน้ำบ้างเหรอมันอยู่ที่ทำอะไรไว้มากน้อยนะหากมันทำพอดีกันมันก็ได้พอดีกันนั่นแหละนะบางคนฆ่าคนก็จริงอยู่แต่เจตนามันไม่ได้ฆ่าคนนะยกตัวอย่างทหารอย่างเงี้ยนะตำรวจอย่างเงี้ย
ในเหตุที่จำเป็นต้องฆ่าคนอย่างเงี้ยพวกนี้เขาไม่ได้มีเจตนาฆ่าคนนะเจตนาเขาปกป้องประเทศชาติปกป้องคนของเขานะเจตนาเขาคือช่วยอีกคนกลุ่มหนึ่งเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่าด้วยความอาฆาตพยาบาทด้วยความที่มันเป็นไปด้วยอำนาจของอารมณ์นะแต่เจตนาเขาน่ะปกป้องคนอีกกลุ่มหนึ่งถามว่าฆ่าคนไหมฆ่าแต่เจตนามันต่างจากคนที่เขามีอารมณ์ในการฆ่านะพระพุทธองค์ตรัสว่ากรรมคือเจตนาไม่ได้อยู่ที่การฆ่าเจตนาในใจผู้นั้นจะเป็นผู้กำหนดรู้ไม่ได้หมายเอาความภาคชีวิตแล้วจะเป็นบาปแต่เจตนาในการทำให้ภาคชีวิตนั้นต่างหากยกตัวอย่างเช่นว่าหากการฆ่าชีวิตทำให้ชีวิตหนึ่งตายลงไปเป็นบาปนะอุบาขอถามไปว่าพระพุทธเจ้าและพระอริยสาวกทั้งหลายท่านจะไม่เคยเดินเหยียบสัตว์ตายเลยเหรอท่านเดินออกไปบิณฑบาตทุกวันเดินลัดทุ่งไร่ทุ่งนาไปตามผืนดินมันไม่มีถนนปูนเหมือนสมัยนี้นะมันเป็นถนนเป็นทางเกวียนทางพื้นดินทั้งนั้นนะท่านเดินออกไปจำนวนมากเนี่ยนะเป็นจำนวนมากเลยยกขโยงไปวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์ไปบิณฑบาตเต็มที่ก็100 กว่าพระพุทธองค์ไปอย่างน้อยๆนี่1,000พระอริยเจ้าทั้งหลายท่านจะไม่ทำให้ชีวิตสัตว์ตายบ้างเลยเหรอมันน่าคิดไหมนะตลอดชีวิตท่านเป็นไปไม่ได้หรอกที่ท่านจะไม่ทำให้มดหรือแมลงตายเลยแม้แต่น้อยทำไมท่านไม่บาปเข้าใจคำว่าเจตนาหรือยังเจตนาหมายถึงความตั้งใจเมื่อเรามีความตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั่นเรียกว่าเจตนาเป็นกรรมแล้วทำดีก็เรียกว่ากุศลกรรมทำไม่ดีเรียกว่าอกุศลกรรมพูดง่ายๆคือเป็นกรรมดีกับกรรมชั่วนั่นแหละคือความตั้งใจดีเนี่ยเป็นกรรมดีนะมีแต่พระอรหันต์เท่านั้นแหละที่จะสิ้นซึ่งเจตนาได้ท่านเหลือแล้วเรียกว่าเหลือแต่กิริยาของขันธ์ไม่ได้มีเจตนาใดอีกแล้วเราไม่มีทางเข้าใจหรอก มีแต่พระอริยเจ้าทั้งหลายเท่านั้นท่านถึงจะเข้าใจว่าคำว่าสิ้นซึ่งเจตนานั้นเป็นอย่างไรเรามนุษย์ปุถุชนนี่ไม่มีทางเข้าใจเพราะเราเป็นอยู่ด้วยเจตนาทั้งนั้นเรามีความตั้งใจเรามีความตั้งใจทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ทั้งนั้นเห็นไหมว่าการทำให้ชีวิตหนึ่งดับลงไม่ได้เป็นบาปเสมอไปมันอยู่ที่เจตนาเข้าใจไหมนะ มีไหมคำถามจากคุณวริษฐานะคะขออนุญาตถามค่ะเราจะหยุดคิดซ้ำๆวนๆคิดแต่อดีตที่เจ็บปวดจะเริ่มจากอะไรคะดูลมฝึกดูลมหากดูลมยังไม่ถึงเขาเรียกว่าฝึกยังไม่ถึงไม่มีทางหยุดได้ไม่มีทางวนออกจากวัฏฏะหรือความคิดวังวนแห่งความคิดนั้นได้เพราะอำนาจของพลังงานแห่งความคิดมีอำนาจมากมันจะดึงดูดให้จิตนี่เข้าไปอยู่ในนั้นเสมอเพราะอะไรเพราะมันมีอารมณ์เป็นเครื่องครอบงำจิตแล้วนะหากคนคิดถึงแต่เรื่องครอบครัวมีอารมณ์อยู่ในนั้นแล้วมันก็จะคิดแต่เรื่องเดิมๆซ้ำๆมันมีความกังวลเกิดขึ้นเป็นอารมณ์ความกังวลเป็นเครื่องครอบงำจิตมันก็จะคิดแต่เรื่องกังวลอยู่นั่นแหละนะหากมีกามราคะครอบงำจิตมันก็คิดแต่เรื่องกามไม่มีทางที่จะอยู่เหนืออำนาจไม่ได้ถ้าไม่มีสตินี่จะเป็นตัวตัดกระแสแห่งอำนาจตัวนี้ส
ติที่ฝึกไว้ดีแล้วจะเข้าไปตัดกระแสความปรุงแต่งสิ่งเหล่านี้ตัดกระแสของความคิดอันดับแรกตัดกระแสของความคิดก่อนนะหยุดความคิดก่อนมันจะตัดชับเลยไม่คิดมันจะกลับมาสู่ลมหายใจกลับมาสู่ฐานของกายไม่ได้ไปอยู่ในสัญญาความจำไม่ได้อยู่ในสังขารความปรุงแต่งกลับมารู้สึกตัวเมื่อความรู้สึกตัวเกิดขึ้นพลังงานใหม่นั่นเขาเรียกว่าเหตุใหม่เกิดขึ้นแล้วไอเหตุเก่าคือความคิดเนี่ยที่ป้อนพลังงานที่มันให้พลังงานแห่งอารมณ์นั้นจะไม่เกิดขึ้นอีกถูกตัดเห็นไหมที่ครูบาบอกว่าสติเป็นเหมือนเครื่องเหมือนกรรไกรที่ไปตัดสายไฟไม่ให้มันส่งพลังงานไปทีนี้พลังงานจะเปลี่ยนมาเริ่มรู้สึกตัวนะมันเหมือนกับว่าเราต้องการหยุดเหนื่อยอ่ะเราต้องการจะไม่เหนื่อยอยากหายเหนื่อยอ่ะนะเราวิ่งมาตลอดเนี่ยเรารู้สึกตัวทีนึงเราเหนื่อยแล้วอยากจะหยุดไม่ให้มันเหนื่อยแล้วทำไงมันต้องหยุดวิ่งถ้ามันยังวิ่งอยู่ไม่มีทางหายเหนื่อยได้มันต้องหยุดวิ่งแต่แน่นอนว่าเราวิ่งมานานหยุดปุ๊บมันก็ไม่หายเหนื่อยหรอกมันยังเหนื่อยอยู่แต่แน่นอนการที่เราไม่วิ่งมันต่อมันจะทำให้เราค่อยๆหายเหนื่อยลงไปเรื่อยๆและจะกลับมาสู่ความเป็นปกตินะไม่เหนื่อยต่อไปนะทีนี้มันรู้แล้วว่ามันวิ่งอีกมันจะเหนื่อยอีกมันก็จะวิ่งด้วยความระมัดระวังรู้กำลังของตนมันรู้แล้วว่าความคิดเป็นยังไงมันจะระมัดระวังความคิดนะทีนี้มันจะวิ่งเฉพาะที่เป็นประโยชน์เท่านั้นนี่เบื้องต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้ต้องฝึกนะไม่ใช่ไม่ฝึกนะบังคับมันมาอยู่กับลมมันก็ไม่อยู่หรอกถ้าไม่ฝึกมันต้องเริ่มฝึกนะขยันก็ทำขี้เกียจก็ทำหายใจเข้ารู้หายใจออกรู้เนี่ยนะหายใจเข้าพุทหายใจออกโทเนี่ยฝึกให้มันเป็นประจำเลยเป็นนิสัยเลยคำถามจากคุณแบมนะคะที่บอกว่ากายนี้ใจนี้ไม่ใช่เราหมายความว่าอย่างไรคะทางเข้าใจหรอต่อให้บอกว่ากายนี้ไม่ใช่เราก็มีทางเข้าใจต่อให้บอกว่าใจนี้ไม่ใช่เราก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะอะไรจะเข้าใจอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไรปฏิบัติดูสิฝึกดูสิเที่ยวถามไม่มีทางได้คำตอบหรอกพอครูบาอาจารย์องค์ไหนเกิดขึ้นมาอีกดังขึ้นมาอีกก็จะไปถามเขาอีกจะไปเที่ยวถามอย่างเงี้ยอยู่เรื่อยไปไม่มีทางได้คำตอบหรอกนะต่อให้ท่านตอบมายังไงก็ตามเราก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกเราจะเข้าใจก็ต่อเมื่อเราปฏิบัตินั่นจะนำไปสู่การเข้าถึงสิ่งนั้นเมื่อเข้าถึงสิ่งนั้นเราจะรู้แจ้งในสิ่งนั้นเมื่อรู้แจ้งในสิ่งนั้นเราจะสิ้นคำถามในสิ่งนั้นนั่นแหละคือคำตอบที่แท้จริงครูบาไม่อธิบายครูบาเป็นคนที่ไม่ค่อยอธิบายเรื่องพวกนี้นะเพราะว่าอธิบายไปก็ไม่มีทางเข้าใจมีแต่ยุให้ปฏิบัติเด้อลองปฏิบัติดูทดลองดูหน่อยเด้อนะกล้าหน่อยนะกล้าลองเสี่ยงดูหน่อยดิมัวแต่ถามมันมีทางดูนะอันนี้อร่อยไหมนะกินนี่น่าจะมีประโยชน์จริงหรอกินดูสิถูกไหมเราลองกินดูสินะลองชิมดูลองกินดูนะเราจะรู้ประจักษ์ในตัวเราเองเป็นปัจจตังเฉพาะเราเองนะเข้าใจไหมมีไหมคำถามว่าผมสงสัยในเรื่องของกรรมที่ฆ่าคนเมื่อกี้อีกรอบได้ไหมครับคือถ้าคนยังไม่ได้เข้าสู่กระแสเหมือนอย่างองคุลิมานท่านฆ่าแล้วเข้าโลกุตระนี่คือท่านสิ้นแล้วหมายถึงว่าสิ้นเลยแต่บางคนฆ่าโดยไม่เจตนาอย่างนี้ครับแต่ยังไม่เข้าสู่กระแสอย่างเงี้ยผลของกรรมมันยังต้องรับเนี่ยมันเหมือนหรือต่างกันยังไงไหมครับครูบาวิบากของใจไม่มีท่านเหล่านั้นไม่มีเจตนาวิบากของใจไม่มีแน่นอนแต่แรงกระทบของขันมียกตัวอย่างเราขับรถไปชนคนตายเนี่ยนะเราขับรถไปชนคนตายถามว่าเรามีเจตนาไหมไม่มีมันคืออุบัติเหตุเราไม่ได้ตั้งใจเลยเราก็ขับได้ระมัดระวังแล้วแต่เราขับรถไปชนคนตายนะถ้าเราเข้าใจธรรมะเราจะไม่คล้องกับสิ่งที่เราทำนั้นแต่ถ้าคนไม่เข้าใจธรรมะก็จะคล้องกลัวบาป
นั่นเรียกว่าความไม่รู้ เข้าไม่ถึงคำว่าเจตนา เข้าไม่ถึงคำว่ากรรมนะพอเราไม่รู้ว่านั่นกรรมคืออะไร เราไม่รู้ว่ากรรมคืออะไร เราจะเป็นผู้รับผลนะมันรับผลเพราะอะไรเพราะความไม่รู้จัก เราไม่รู้ไงเราก็กลัวบาปไงแต่ถ้าคนรู้พูดในวงของคนที่รู้ธรรมะนะเพราะเขาขับรถไปชนคนตายปั้มเขาเข้าใจว่าเราไม่ได้มีเจตนานะใจเขาจะไม่คล้องกับสิ่งนั้นแต่วิบากเขาได้รับไหมได้รับแน่นอนจากครอบครัวของผู้ตายจากสังคมรอบข้างจากกฎหมายเขาย่อมได้รับผลจากสิ่งนั้นต่อให้เขาไม่มีเจตนาก็ตามแต่เขาต้องได้รับผลจากการกระทำของเขานะเราเดินไปเหยียบมดเราไม่ได้มีเจตนาหรอกเดินไปเหยียบรังมดไม่เห็นไงรับผลมดลุมกัดนั่นเขาเรียกว่ารับผลนะแต่ใจถ้าเราเข้าใจปุ๊บมันไม่ได้คล่องมันจะไม่คล่องมันต้องแยกระหว่างใจเขาเรียกว่ากิริยาของขันธ์กับกิริยาแห่งใจทำไมพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านถึงบอกว่ามันมีแต่วิบากขันธ์เข้าใจไหมท่านไม่พูดถึงเรื่องใจท่านแล้วเพราะว่าใจท่านไม่มีแล้วใจท่านไม่คล่องแล้วท่านจึงไม่พูดถึงเรื่องใจท่านเลยท่านถึงพูดแต่เรื่องของวิบากขันธ์มันเป็นวิบากของขันธ์นะพระโมคคัลลานะพระที่ท่านโดนทุบตายพระองคุลีมานที่ท่านโดนปาหินโดนคนรังเกียจนั่นล้วนแต่เป็นวิบากที่ท่านทำไว้แต่ใจท่านไม่คล่องท่านยอมรับไหมท่านถึงเดินไปให้คนโยนนะเพราะท่านเข้าใจว่าคนเกลียดท่านอยู่แล้วนะท่านจึงยอมให้คนโยนหินใส่ท่านเนี่ยท่านไม่ปฏิเสธด้วยนะโยนมาท่านก็รับเอานะเพราะอะไรเพราะท่านรู้ว่าท่านทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องไว้เยอะมันก็ถูกสมควรแล้วที่เขาจะเกลียดถูกไหมเป็นสิ่งที่สมควรแล้วที่เขาจะเกลียดเขาจะกลัวท่านนะท่านก็ยอมรับนี่นะมันเรื่องแค่นี้นะนี่คือผู้ที่เข้าถึงธรรมนะส่วนผู้ที่ไม่รู้จักธรรมะนะพอเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นปุ๊บก็จะเกิดความกังวลใจติดเลยแหละหลวงตานะขับรถชนหมากับพี่น็อตตึ้มไปน็อตบอกพี่น็อตไปต่อเลยไม่ต้องจอดดูเหมือนหลวงตาไม่มีเมตตาเลยนะถ้าดูดีๆนะเหมือนทำไมคนมีธรรมถึงเป็นอย่างนั้นถูกไหมไม่จอดดูทำไมไม่จอดดูถ้าไปคุยกับพี่น็อตจะรู้ดีว่าหลวงตาเนี่ยไม่เคยจอดดูหมาเลยพี่น็อตขับรถชนเนี่ยตึมเรียบร้อยจะตายไม่ตายไม่รู้ทำไมใจหลวงตาเป็นอย่างนั้นน่ะหรือว่าหลวงตาไม่มีเมตตาเหรอนั่นคือความคิดของเราเองแค่นั้นแต่ความเป็นจริงหลวงตาเข้าใจไงท่านเข้าใจท่านรู้ว่ามันเป็นไปตามกรรมท่านจึงไม่ไปวุ่นวายกับมันนี่แหละคำถามจากคุณลุงนะคะ เห็นเหตุทำเหตุที่ควรพึงมีพึงได้ให้มันถูกต้องดีตีความให้ฟังหน่อยค่ะผู้ข้าปัญญาน้อยเหลือเกินสาธุค่ะอะไรนะเห็นเหตุทำเหตุที่ควรพึงมีพึงได้ให้มันถูกต้องอยากให้ตีความให้ฟังค่ะอุ้ยขนาดหมามันยังรู้เลยทำไมว่าอย่างนั้นน่ะหมามันยังรู้เลยว่ามันสมควรเห่าใครไม่สมควรเห่าใครเข้าใจไหมเราจะไม่รู้เลยเหรอว่าเหตุดีเป็นยังไงเหตุไม่ดีเป็นยังไงอะไรคือเหตุแห่งความดีเราจะไม่รู้เลยเหรออะไรเป็นเหตุแห่งความชั่วเราจะไม่รู้บ้างเลยเหรอนั่นแหละคือเรียกว่าเป็นอยู่ไปตามเหตุนะพระพุทธองค์บอกว่าสิ่งดีๆให้เราพึงเจริญให้มากคือทำแต่สิ่งดีๆสิ่งไม่ดีให้ละหากเราไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ดูที่ศีลนั่นแหละนะศีลนี่จะเป็น
เอาพูดง่ายๆคือ เอามาสอนคนที่ไม่รู้จักว่าอะไรถูกต้องอะไรผิด เอาถ้ายังไม่รู้เลยว่าอะไรถูกอะไรผิดไปดูที่ศีลนะหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์คำว่าห้ามฆ่าสัตว์นี่มันหมายถึงทั้งหมดเลยที่มีสิ่งที่มีชีวิตนะตั้งแต่สัตว์เดรัจฉานยังเป็นมนุษย์ห้ามฆ่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเป็นการเบียดเบียนซึ่งผู้อื่นสองห้ามลักทรัพย์เห็นไหมผลนั้นเกิดจากการลักทรัพย์คืออะไรกังวลแหละกลัวเขาจับกลัวเขามาจับกลัวเขารู้นะต้องหลบเลี่ยงมีแต่ทุกข์จะไม่เกิดเลย ถ้าเราไม่เป็นลักขโมยของเขาจบไหมศีลเป็นเครื่องกั้นทุกข์ที่ยังไม่เกิดไม่ให้เกิดสำหรับผู้ที่ไม่รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิดก็ไปดูที่ศีลนั่นแหละนะศีลทั้งหมดรวมลงที่ไหนรู้ไหมศีลทั้งหมดเลยรวมลงที่ความละอายใจที่มันมีความละอายเนี่ยใจที่เป็นศีลใจคนไหนที่ไม่มีความละอายไม่มีทางมีศีลหรอกนะใจคนที่มีความละอายจะไม่ค่อยไปเบียดเบียนคนอื่นจะไปเอ่ยปากขอใครโดยที่หน้าด้านๆเนี่ยไม่มีหรอกไม่มีนะจะไปพูดกันแน่เอาของเขานี่ไม่มีนั่นวิสัยของผู้มีศีลจะไม่ทำอย่างนั้นนะพระก็จะเป็นพระที่มีศีลจะไม่เป็นพระหน้าด้านพระหน้าด้านเป็นยังไงรู้ไหมเอาซองเอายัดเยียดให้เขาไงเอาไม้เอาคู่ถังเนี่ยเอาถังเนี่ยเอากระคู่ถังเอาไม้ใส่เอาซองพระป่าใส่ไปยัดเยียดให้เขานั่นเรียกว่าพระหน้าด้านนั่นแหละพวกไม่มีศีลไปเบียดเบียนเขาคนทำไม่ได้เต็มใจทำหรอกทำเพราะอะไรรู้ไหมเอาให้มันแล้วไปงั้นแหละเสียบเต็มที่ก็20 บาทเขาไม่ได้ตั้งใจทำเลยเพราะในใจลึกๆเขาถูกเบียดเบียนถ้าเป็นโยมก็จะพูดจาหวานล้อมพูดกันแน่เอาของเขาไม่มีความละอายใจมีแต่ความอยากได้นั่นแหละคือผู้ไม่มีศีลไม่มีความละอายคนที่มีความละอายเนี่ยอยากที่จะเอ่ยปากขอใครเว้นแต่ว่าถ้าเป็นพระนะเว้นแต่ว่าโยมนั้นจะตั้งใจไว้เขาเรียกว่าภาวนาไว้ครูบาท่านอาจารย์มีอะไรให้ดิฉันช่วยมีอะไรให้หนูช่วยมีอะไรให้ผมช่วยที่ผมสามารถช่วยได้โปรดบอกผมอันนี้แหละพระท่านจะเอ่ยปากได้จะขอได้เพราะโยมนั้นตั้งเจตนาไว้แล้วตั้งใจไว้ว่าจะช่วยดูแลแล้วไม่เบียดเบียนทีนี้เขาจะเต็มใจให้จะเต็มใจให้มากเลยป้านี่จะเอาอะไรสักอย่างหนึ่งนี่นะแค่บอกไม้กวาดไม่มีวิ่งหัวชนกันเลยไม่ได้ซื้อแต่ไม้กวาดมันไปซื้ออะไรเครื่องดูดฝุ่นตู้เย็นตู้เย็นไม่พอโซฟาเราบอกไปซื้อไม้กวาดกับปุ้งกีเฉยๆนะดูศรัทธาคนเห็นไหมไม่ได้เบียดเบียนไม่ได้ไปอยากได้ของเขาเลยเขาเต็มใจจะให้เห็นไหมเราบอกไปซื้อไม้กวาดกับปุ้งกีกับไม้ถูพื้นให้เราหน่อยกลับมาอีกทีหนึ่งทั้งตู้เย็นทั้งโซฟาทั้งเครื่องดูดฝุ่นทั้งเครื่องซักผ้าก็มาสารพัดเราบอกมันซื้ออะไรมานักหนาเขาเต็มใจให้เลยใจเขาก็ฟูไงเพราะเขาอิ่มในสิ่งที่เขาได้ทานมันต่างจากการให้อีกประเภทหนึ่งใจฝ่อใจเหี่ยวเพราะถูกเบียดเบียนในการให้โดยเพราะมันแล้วไปนี่ความละอายเนี่ยจะเป็นเครื่องวัดศีลนะฟังให้ดีนะคำถามจากคุณจีดาภานะคะขอความเมตตาขอวิธีการปฏิบัติเพื่อเข้าถึงพระโสดาบันด้วยค่ะง่ายมากอันดับแรกเลยสิ่งที่ต้องทำเลย
สิ่งแรกๆเลยนะพระโสดาบันคือผู้ไม่กลับไปทำความชั่วคำเดียวที่ว่าไม่กลับไปทำความชั่วนะนั่นเรียกว่าศีลแต่ศีลของพระโสดาบันยังไม่บริบูรณ์นะจะเรียกว่าศีลของพระโสดาบันก็ไม่ถูกศีลที่เรียกว่าไม่กลับไปทำความชั่วนั้นยังไม่บริบูรณ์นะยังไม่สามารถที่จะเข้าไปสู่พระโสดาบันได้ถึงอย่างแท้จริงนะคุณสมบัติของพระโสดาบันสิ่งที่สำคัญมากอีกสิ่งหนึ่งนะท่านเรียกว่าเป็นผู้เห็นซึ่งความคิดหรือเรียกว่าเป็นผู้เห็นแล้วว่าสังขารไม่ใช่เราเป็นผู้เห็นความคิดเป็นความคิดไม่ใช่เรามโนกรรมอันเกิดจากความคิดจึงไม่มีความคิดมีแต่ไม่มีผู้รับผลแห่งความคิดจึงเป็นผู้ขาดปิดอบายภูมิทันทีฟังให้ดีฟังไว้ให้ดีเมื่อใดก็ตามเห็นความคิดไม่ใช่เราผลอันเกิดจากความ